ที่บอกเมื่อกี้เนี่ยอะไรแบบนี้เลยของง่ายๆมันแยกเองนะไม่ใช่เราไปบังคับให้มันแยกคือสมาธิเนี่ยมันรู้สึกตัวไปมันจะสะสมเป็นสติมันสะสมมากๆแล้วมันจะเป็นสมาธิเองความตั้งใจมั่นสมาธิแล้วทีนี้มันถึงจะมาทันความคิดทันอารมณ์ที่มันมาแสดงมันถึงจะแยกกายแยกจิตเห็นมันคิดแล้วค่อยมาเป็นคนดูมันจะแยกเองไม่ใช่เราไปแยกให้มันเนี่ยเรารู้สึกตัวไปเรื่อยอย่างยายมีความสงบอยู่แล้วเนี่ยยิ่งง่ายเลยบางคนก็อาจจะ2-3 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งมันแยกกายแยกจิตของมันแล้วทีนี้มันจะรู้ว่ากายกับจิตแต่ก่อนมันเป็นอันเดียวกันนี่ไงทีนี้พอมันแยกมันออกเป็นอย่างนี้เลยนี่คือจิตมันอยู่ทางนี้ อันนี้คือความคิดกายกับจิตเนี่ยมันอันนี้มันคิดแต่อันนี้มันจะเห็นไอ้ตัวคิดนี่มันจะมีคนเห็นความคิดอยู่คนนึงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้เราค่อยออกมาเป็นคนดูเหมือนพูดเมื่อกี้เหมือนเราดูหนังดูละครในทีวีนั่นแหละเราเป็นแค่คนดูอย่าไปแสดงกับมันถ้าเป็นแยกกายแยกจิตแล้วต้องเป็นคนดูอย่างเดียวมันจะแสดงอาการไหนก็เรื่องของมันเราดูเฉยๆอย่าเข้าไปแสดงอย่าเข้าไปอินกับมันเหมือนกันอย่าไปอินกับละครมันหัวเราะก็จะไปหัวเราะกับมันคือดูเฉยๆดูมันหัวเราะดูมันพอใจดูมันไม่พอใจเนี่ยแต่เราไม่เข้าไปเป็นกับมันอย่าเป็นคนดูแบบนี้ถ้ามันแยกกายแยกจิตใจเข้าใจนะก็ดีแล้วโยมมันวิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วยายหลวงพ่อทำมาทุกวิธีแล้วหลวงพ่อทำมาเลยจนจะตายไปเสียเวลาตั้งนานเพราะเราไปคิดเอาก็นึกว่าเป็นปัญญานั่นคิดไปคิดมามันก็เป็นไอ้ความคิดมันไม่เป็นปัญญาไม่เกิดสติปัญญาอะไรให้จนมันเนี่ยมันแยกกายแยกจิตแล้วเราแค่เป็นคนดูอย่างเดียวนี่แหละดูมันแสดงอาการเนี่ยเป็นคนดูอย่างเดียวที่นี่มันจะแสดงให้ดูทุกวันจนเราจำได้แล้วต่อไปเราจะไม่หลงอาการพวกนี้อาการดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจอาการโกรธพวกนี้มันจะมาหลอกเราไม่ได้อีกต่อไปเพราะเราเรียนรู้มันทุกวันเห็นมันทุกวันมันมาแสดงให้เราดูทุกวันต่อไปมันเราก็ไม่เชื่อมันแล้วมันจะมาแสดงความดีใจเสียใจแล้วก็ไม่ไปดีใจเสียใจกับมันเราเป็นแค่คนดูเนี่ยตัวตนเราจะหมดไปเรื่อยๆจิตเป็นกลางรู้เฉยๆคือจิตเป็นกลางความเป็นตัวตนมันจะลดลงไปเรื่อยเข้าใจไหมยายเจ้าค่ะแล้วทีนี้ยายต้องมารู้สึกตัวนะเจ้าค่ะแล้วเดินที่ถูไปอย่างนี้แล้วเป็นไงทีนี้ว่าต่อทำให้รู้สึกตัวเจ้าค่ะไม่งั้นมันเหมือนเบลอไปอย่างนั้นเจ้าค่ะใช่เพราะมันมีแต่ความสงบบริกรรมมันจะไม่ทันความคิดเลยก็ไปกับความคิดเหมือนเดิมนะไม่ใช่ว่ามีความสงบนั่นจะทันความคิดนั้นไม่ทันเหมือนเดิมไม่ทันความคิดเหมือนเดิมก็เชื่อความคิดเหมือนเดิมโดนความคิดหลอกทั้งวันเหมือนเดิมแต่ถ้ามีสติอย่างนี้มันความคิดจะหลอกยากแล้วเพราะเราจะเห็นมันคิดต่อไปเห็นมันคิดเราไม่ไปคิดกับมันก็เห็นการเกิดดับถึงความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวตนมันจะเป็นเห็นไปเรื่อยๆกิเลสเราก็จะบางไปเรื่อยนะความเป็นตัวเราจะลดลงไปเรื่อยลดลงไปเรื่อยมันไปชำนาญไปเรื่อยเราก็ดูเฉยๆดูเฉยๆอย่างที่ว่าเป็นแค่คนดูมันดูหนังดูละครไม่ต้องไปกินไม่ต้องไปโศกไปเศร้ากับมันจะแสดงบทโศกบทเศร้าเราแค่ดูมันเฉยๆเนี่ยมันจะอาการพวกนี้มันจะมาหลอกเราบางทีก็เป็นอาการเสียใจอาการไม่พอใจอาการหงุดหงิดอาการไม่ชอบอาการพวกนี้มันเป็นอาการของจิตเราเป็นแค่คนดูมันเราไม่เข้าไปเป็นกับมันต่อไปไม่จะเป็นอิสระจากอาการพวกนี้อาการพวกนี้จะมาหลอกเราไม่ได้อีกเราก็ไม่ทุกข์ทีนี้เพราะเราไม่ไปหลงอาการพวกนี้เป็นแค่คนดูแต่เราส่วนมากมันไม่มีสติมันจะไปแสดงกับเขาเลยเพราะโกรธมากกับเขาไปเป็นความโกรธกับเขาคือเขาไปแสดงมันไม่เป็นคนดูเห็นไหมแต่ถ้าเราแยกมันจะแยกออกอาการพวกนี้ออกจากจิตต่อไปมันจะเป็นจิตล้วนๆเป็นจิตที่บริสุทธิ์อาการพวกนี้จะมาหลอกมันไม่ได้อีกอย่างมันต้องทำแบบนี้ให้โยมมันถึงจะเป็นอิสระต่อไปเพราะฉะนั้นก็รู้สึกตัวไปเรื่อยๆรู้สึกตัวไปเรื่อยๆมากๆไปก่อนนั่นแหละแบบนี้ทีนี้ในเมื่อเราจะทำอะไรให้มันมีสติตัวเนี่ยให้มันมีความรู้สึกตัวทุกอิริยาบถไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนจะทำนู่นทำนี่ให้มันมีความรู้สึกตัวให้มีสติอยู่กับตัวให้มีความรู้สึกตัวนั่นแหละกายเปรียบเสมือนบ้านเหมือนพูดเมื่อกี้กายนี่เปรียบเสมือนบ้านจิตใจเราเหมือนเจ้าของบ้านบ้านกับเจ้าของบ้านต้องให้มันอยู่ด้วยกันอย่าให้เจ้าของบ้านออกจากบ้านมันออกจากบ้านจับมันมาเข้าบ้านคือมารู้สึกตัวเนี่ยให้มันเข้าบ้านอย่างนี้ไปอีกก็มารู้สึกตัวอีกคือให้มันอยู่ในบ้านอย่างเดียวอยากให้มันออกนอกบ้านมันออกนอกบ้านมันจะไปไหนรู้ไหมมันจะไปตำหนิบ้านคุณไม่ดีบ้านคุณไม่ดีมึงทำไมไม่กวาดไม่บ้านแต่ตัวเองไม่อยู่บ้านนะจะไปตำหนิแต่คนอื่นเนี่ยมันสะสมจิตออกนอกแล้วมันจะไปหาเรื่องแบบนี้
มันไม่ได้ดูตัวเองเห็นไหมไม่อยู่บ้านตัวเองไม่กวาดบ้านตัวเองแล้วแต่ไปตำหนิคนบ้านคนอื่นเขามันไม่ได้ดูตัวเองเนี่ยไปออกนอกบ้านออกนอกบ้านจะต้องส่งจิตออกนอกไปหาเรื่องคนนู้นคนนี้คนนู้นดีคนนี้ไม่ดีไปงั้นมันคือหน้าที่ของมันไปแบบนี้ตามธรรมชาติความคิดของคนเราเอากลับเข้าบ้านอย่าไปกับมันเอากลับเข้ามาบ้านคือมารู้สึกตัวมันไปอีกก็กลับมารู้สึกตัวอีกอยู่เนี่ยทำตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับแบบนี้เลยทุกอิริยาบถเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวไปมาทำนู่นทำนี่มันมีสติอยู่กับตัวถ้ามีสตินี่มันจะเป็นปัจจุบันแต่ถ้าเราเหลือสติมันจะไปเป็นอดีตอนาคตมันจะส่งจิตออกนอกไปไม่อยู่บ้านแล้วออกนอกบ้านนั้นกลับเข้าบ้านกลับมารู้สึกตัวนี่คือกลับเข้าบ้านนะเนี่ยอย่างนี้ทั้งวันตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับเลยทำอย่างนี้เนี่ยถ้าทำเพียรอยู่อย่างนี้นะโยมมีความสงบอยู่แล้วเนี่ยมันไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็จะ อีกอย่างหนึ่งค่ะขอกราบเรียนอีกอย่างหนึ่งเจ้าค่ะบางครั้งเพราะว่ายังไม่เคยกราบเรียนก็เลยไม่ได้ทำโทษตัวเองอยากจะทำโทษตัวเองเจ้าค่ะ ทำโท อ ษ ย่างเวลาทานข้าวเคี้ยวข้าวเนี่ยรู้เคี้ยวรู้กลืนรู้อะไรอย่างนี้อ้าวคันนี้ทำไมจะคิดถึงอย่างอื่นหลังแล้วจะไปกินก็ดิว่ามันเจ้าค่ะ ไม่ต้องว่ามันทีหลังไม่ต้องไปว่ามันนะแค่มันเผลอไปก็เอากลับมารู้สึกตัวว่ากำลังเคี้ยวข้าวไม่ต้องไปว่ามันไม่ต้องไปตำหนิไปหงุดหงิดไปฉุนเฉียวให้มันเอามึงเผลอไปอีกแล้วเนี่ยนึกถึงทำไมไม่อยู่นี่เนี่ยไม่ต้องว่าไม่พูดไม่ท่าแค่รู้สึกตัวมันเผลอไปก็กลับมารู้สึกตัวเหมือนเดิมมันเนี่ยเผลอไปก็กลับมารู้ว่าเราเคี้ยวข้าวอยู่เหมือนเดิมไม่ต้องไปว่ามันไม่รู้เรื่องหรอกว่าเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังเราตัวที่มันจะไปหยุดมันได้คือสติเนี่ยสังเกตคือเรียกสติปัฏฐานสี่มีสติอยู่ที่กายเอากายเป็นฐานที่ตั้งของสติให้สติมารู้อยู่ที่กายเนี่ยที่มันเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวไปมาสติจับอยู่ที่กายมันกายเนี่ยมันของหยาบมันรู้มันจับได้ง่ายมันเห็นชัดง่ายกว่าไปรู้จิตมันเป็นของละเอียดมันไวเรานั่งอยู่นี่เราคิดไปบ้านก็แวบไปถึงแล้วแต่กายเรานั่งอยู่นี่เห็นไหมน่ะมันไวขนาดนั้นเราต้องเห็นกายหยาบๆนี่ไปซะก่อนถึงจะไปเห็นความละเอียดอันนั้นได้จิตมันของละเอียดเห็นกายเดินนั่งนอนทำนู่นทำนี่ไปซะก่อนอย่าไปสะสมกำลังสติไปแล้วมันถึงจะเป็นสมาธิความตั้งใจมั่นมันถึงจะทันความคิดมันถึงจะไปเห็นจิตเห็นมันคิดทีนี้มันแยกกายแยกจิตก็เห็นมันคิดแต่ก่อนมีแต่เราคิดนะคิดไปไหนก็มีแต่เราทีนี้มันจะเห็นมันคิดเลยเห็นมันคิดเห็นกายมันเดินเห็นกายมันทำนู่นทำนี่ต่อไปมันจะมีคนเห็นอยู่คนเห็นกายมันทำนู่นเห็นกายมันเดินมันจะแยกออกมาเป็นคนดูผมคิดว่ามันคิดก็เห็นมันคิดทีนี้มันโกรธก็เห็นมันโกรธนะทีนี้ไม่ใช่เราโกรธมันแต่ก่อนนะจะเป็นคนดูเนี่ยดูมันโกรธดูมันเฉยมันโกรธมาก็ดูเฉยอย่าไปโกรธมันก็จะเป็นอิสระจากกันไปเรื่อยจะแยกจิตออกจากอารมณ์อาการพวกนี้ไปเรื่อยมันจะเป็นจนมันเป็นจิตที่บริสุทธิ์แล้วอาการพวกนี้มันจะไม่หลงอีกต้องทำไปอย่างนี้ไปหลังอันดับแรกโยมก็ต้องรู้สึกตัวไปก่อนสะสมกำลังสติไปก่อนโยมมีความสงบอยู่แล้วจนพุทโธจนไม่ได้ว่าแล้วมันว่าเองแล้วเดินจงกรมใช่ไหมแล้วทำมานานหรือยังตั้งแต่เดินจงกรมอะไรมาภาวนามาเนี่ยกี่ปีแล้วนานเป็นปีๆเลยเจ้าค่ะเป็นแค่ปีๆเท่านั้นเหรือไม่ใช่นานกว่านั้นนะจริงๆแล้ว ไปภาวนากับองค์พระแม่ครูบาอาจารย์เมื่อปี46ในตอนนั้นเยอะมากไปภาวนากับพระคุณแม่จันทร์ที่เป็นลูกศิษย์ของพระหลวงตาแต่ว่าเอาแต่บริกรรมพุทโธใช่ไหมอ๋อกราบเรียนรายละเอียดได้ไหมได้ใช่ไหมคะน้อมกราบพระแม่ครูบาอาจารย์ขอเรียนพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อเราค่ะลูกเองไม่สนใจในการปฏิบัติภาวนามานานมากเราจนกระทั่งไม่รู้จะไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ไหนก็อยู่ๆก็นิมิตเห็นเจ้าค่ะว่ามีผู้หญิงนั่งใส่เสื้อขาวนุ่งผ้าถุงดำนั่งอยู่กลางศาลาแล้วมีรัศมีรอบแผ่ออกมากระจายรอบไปหมดเลยสว่างไสวมากแล้วลูกเดินเข้าไปคนเดียวลูกก็ที่นี่ที่ไหนลูกว่านี่ที่ไหนนะแล้วทำไมจะรู้จักตรงนี้ได้ใช้เวลาเป็นปีๆเจ้าค่ะตามหาตอนนั้นลูกชายเรียนอยู่ที่ม.บูรพาลูกไปเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวแล้วก็นุ่งผ้าถุงดำบอกแม่ไปดูที่ตรงเนี้ยพอไปดูบอกว่าไม่ใช่บอกลูกไม่ใช่
เสร็จแล้วก็ไปบ้านญาติของสามีเจ้าค่ะก็ไปเจอคุณแม่เป็นพ่อปฏิบัติธรรมลูกก็ไปถามเขาว่าคุณแม่คะคุณแม่ปฏิบัติธรรมที่ไหนคะอยากจะไปปฏิบัติบ้างเขาบอกว่าหลวงแม่จันดีน้องสาวองค์พระหลวงตาให้ไปสิวัดสาบ้านตาโอ้ลูกเองอยู่จังหวัดจันทบุรีเจ้าค่ะเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนประจำจังหวัดเจ้าค่ะลูกก็อยู่จันทร์แล้วจะไปยังไง แล้วก็ไม่รู้จักท่านเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเขียนจดหมายไปเจ้าค่ะไปถึงวัดป่าบ้านตาเขียนจดหมายไปว่าจะไปกราบเจ้าค่ะแล้วก็ไปชวนอาจารย์ที่ทำงานด้วยกันเขาก็ไม่รู้จักกันไปเลยบอกเนี่ยพี่จะไปภาวนาที่นี่นะกับองค์น้องสาวองค์พระหลวงตานะเขาก็ตามไปด้วยเจ้าค่ะเสร็จแล้ววันที่ไปถึงท่านไปกราบท่านปั๊บใช่เลยองค์ที่เห็นในนิมิตเจ้าค่ะแล้วท่านก็ชี้ที่ฝากระดานนะเจ้าค่ะนี่ไงจดหมายลูกแม่เสียบไว้ที่นี่เจ้าค่ะแล้ววันนั้นท่านก็ไปมอบตัวเป็นลูกศิษย์ท่านเจ้าค่ะแล้วท่านบอกว่าไปดูผมขนเล็บฟันหนังแล้วก็พักไปติดอยู่ในป่าเจ้าค่ะผมขนเล็บฟันหนังพอท่านให้อย่างนี้ถึงเวลาก็ไปภาวนาคืนแรกก็ไม่มีอะไรเจ้าค่ะคืนที่สองไปกับเพื่อนทานจงกรมก็ไม่พอเจ้าค่ะก็เลยบอกน้องที่ทำงานด้วยกันเอางี้นะน้องเดินหัวนู้นที่เดินหัวนี้แล้วเดี๋ยวเราเดินสวนกันนะเพราะทางจงกรมไม่พอเสร็จแล้วคืนที่สองลูกก็ดูผมขนเล็บฟันหนังแล้วค่ะแต่มีอยู่จุดหนึ่งที่ไม่คาดฝันอะไรมาก่อนเลยเจ้าค่ะก็คือเห็นหนังที่สะโพกมันเปื่อยเน่ายืนในขณะที่อยู่ในทางจงกรมก็หยุดดูหนังนี้เปื่อยจากนั้นมันขึ้นมาที่หน้าตาเน่าเละไปหมดไหลลงไปเน่าเฟะลงไปกองพอกองที่ปั๊บไม่มีหนังไม่มีเนื้ออะไรเหลืออยู่เลยเจ้าค่ะก็เป็นดินเห็นดินเป็นเม็ดดินที่สีแดงๆน้อยๆละเอียดไปหมดเลยเป็นดินในทันใดนั้นก็มีน้ำมาซึมซับแต่จิตณขณะนั้นไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนเพราะได้แต่เห็นในจิตเป็นเช่นนั้นเจ้าค่ะมีน้ำมาซับในจิตนี้เย็นไปหมดเย็นว่าไปหมดเลยก็เลยก็เสร็จแล้วในขณะนั้นก็ยังอยู่ในเวลานั้นอีกอย่างนั้นเลยเจ้าค่ะไม่ทราบนานเท่าไหร่นะเจ้าค่ะก็เย็นเสร็จแล้วก็มีสาธุองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระหลวงตามหาบัวเจ้าค่ะท่านนั่งเก้าอี้ทองคำลอยลงมาจากฟ้าลงมาหาลูกเจ้าค่ะแล้วก็คุณหลวงตาช่วยลูกด้วยในจิตเจ้าค่ะก็คิดอย่างนั้นหลวงตามาโปรดแล้วช่วยลูกด้วยทันใดนั้นเองก็มีเก้าอี้ทองคำมีพระอีกรูปหนึ่งนั่งเก้าอี้ทองคำเหาะลอยตามลงมาด้วยเจ้าค่ะพอลอยตามลงมาทีหลังเสร็จแล้วท่านก็กลับไปก่อนเจ้าค่ะท่านกลับไปก่อนก็เหลือแต่องค์พระแม่ครูบาอาจารย์พระหลวงตาพอจากนั้นก็เกิดนิมิตไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยเป็นรัศมีสีสีวันนี้ได้คักเดี๋ยวพูดตรงนี้กับสีเขียวอ่อนเหลืองคือชอบไปหมดไม่มีมุมไม่มีแดนไม่มีอะไรทั้งสิ้นเจ้าค่ะชอบไปหมดชอบไปหมดเลยเจ้าค่ะแล้วลูกก็ก็อยู่อย่างนั้นพักหนึ่งพอรู้สึกตัวร้องไห้เพราะว่าคุณแม่ท่านบอกไว้แล้วว่าลูกลูกมาหาแม่ได้ตลอดนะมีอะไรให้มาหาเจ้าค่ะก็ร้องไห้ในจิตน่ะเย็นเหมือนกับมีก้อนน้ำแข็งเข้าไปอยู่ข้างในเจ้าค่ะก็เดินออกจากป่าน้องก็มาส่งด้วยเจ้าค่ะไปส่งที่กุฏิท่านก็บอกแล้วก็ร้องไห้ใหญ่เลยท่านก็บอกว่าลูกผู้ชายก็ยังร้องเลยนะที่เจอแบบนี้เจ้าค่ะท่านก็บอกแบบนี้แล้วท่านก็พูดว่าคืนนี้นอนมานานแล้วเพราะคำสั่งท่านเนี่ยลูกก็จะปฏิบัติตามทุกคำที่ท่านพูดเจ้าค่ะนอนมานานแล้วคืนนี้ไม่ต้องนอนนะท่านพูดอย่างนี้ก็แปลกท่านเอาคืนนี้ก็ไม่ต้องนอนจะพักก็ทำในสัตว์ทิศเจ้าค่ะก็เดินจงกรมนั่งสมาธิในกุฏิกลางป่าเจ้าค่ะประมาณตีสองคือมันดึกมากแต่ก็ประมาณเอานะเจ้าค่ะว่าประมาณตีสองได้เจ้าค่ะเสียงพระ
เทศดังลั่นป่าไปหมดเลยเจ้าค่ะข้าไม่รู้กี่ร้อยกี่พันองค์ไม่ทราบดังลั่นป่าไปหมดเลยลูกก็ได้ยินก็คือได้ยินก็เดินจงกรมไปเจ้าค่ะรุ่งเช้าก็ไปกราบเรียนท่านเพราะมันดึกแล้วไม่ไปเจ้าค่ะรุ่งเช้าก็ไปกราบเรียนท่านบอกท่านนี่แหละคือที่ไม่ให้นอนนะเจ้าค่ะเพื่อจะได้รู้สิ่งนี้ลูกก็คิดว่าโอ้พระแต่ละองค์ท่านก็รู้นะว่าตั้งใจที่จะปฏิบัติภาวนาแล้วจากนั้นมานะเจ้าค่ะลูกก็คิดว่า เอ๊ะถ้ารูปไหนเนาะที่เราได้เห็นแล้วจดในบันทึกไดอารี่ไว้เลยเจ้าค่ะว่าเหตุการณ์นี้เจ้าค่ะเดี๋ยวลืมผ่านไปเจ้าค่ะแล้วรุ่งเช้าตอนนั้นไปช่วยผ้าป่าช่วยชาติเจ้าค่ะ พอรุ่งเช้าเนี่ย มีคนน่ะ เอาทำรูปหลวงพ่อทำรูปองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อหลวงตามหาบัวมาเจ้าค่ะแต่อันนี้เก่าแล้วอุ้ยเอามาให้พ่อคุณแม่กันดิก็นี่คือที่เห็นเมื่อคืนเจ้าค่ะ เป็นสีแบบนี้ครอบแบบนี้แล้วสีแบบนี้อ่อนสลับขึ้นไปเรื่อยๆพอดีอันนี้เก่าแล้วก็เลยมองไม่ชัดก็เลยเอาตั้งมาบูชาไว้ตลอดนี่เห็นเมื่อคืนโอ้ถ้าคุณแม่ก็ให้มาซะเยอะเลยเจ้าค่ะให้บูชาลูกก็ไว้ที่บ้านเจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ แล้วแบบเรียนต่อว่า ลูกก็ยังสงสัยตลอดเวลาแล้วลูกก็ไปเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไหนองค์ก็ไปบันทึกว่าองค์นี้น่าจะเป็นองค์นี้นะน่าจะเป็นองค์นี้นะแต่แล้วตอนหลังคือรู้ไม่ใช่องค์นี้ไม่ใช่และณเวลานี้องค์หลวงพ่อเจ้าค่ะลูกขอกราบเจ้าค่ะ จำได้ขนาดนั้นเฉย เจ้าค่ะแต่เวลาที่ทำมาที่ปฏิบัติคือเอาตรงการปฏิบัติทำเป็นเกณฑ์เจ้าค่ะเอาพระธรรมเป็นเกณฑ์ที่ว่าปฏิบัติแล้วถึงความพ้นทุกข์ตรงนี้เป็นเกณฑ์เจ้าค่ะ เดี๋ยวณปัจจุบันนี้จิตใจเป็นยังไงณปัจจุบันจิตใจก็คือไอ้คิดถึงเรื่องอื่นๆเนี่ยมันน้อยมากวันเนี่ยมันจะวกมาในเรื่องของที่มันเป็นที่เป็นธรรมแต่โดยเฉพาะองค์หลวงพ่อโอ้ยลูกคิดตรงนี้ไม่คิดยังไงเลยเจ้าค่ะว่าทำไมจะได้มาหาจนกระทั่งหลวงพ่อไปประออกเนี่ยเจ้าค่ะแล้วทีนี้นี่ เจ้าค่ะ มันทันความคิดไหมเวลาคิดขึ้นมาเห็นมันคิดไหมเคยเห็นแวบๆอยู่เหมือนกันเจ้าค่ะก่อนที่จะมาเจ้าค่ะมีคิดอะไรเหรอแล้วมันก็หายไปเจ้าค่ะถ้าเรารู้ทันมันก็จะดับความคิดเนี่ยถ้าเรารู้ทันมันจะไปต่อไม่ได้มันจะดับครับเดี๋ยวก็คิดมาอีกพอเรารู้ทันก็จะดับครับอย่างเงี้ยความคิดมันเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปห้ามความคิดเวลามันคิดมาอย่าไปห้ามแล้วก็อย่าตามมันไปคิดไปปรุงไปแต่งเอากลับมารู้สึกตัวอันดับแรกคิดไปเอากลับมารู้สึกตัวคือไม่ห้ามความคิดแต่ไม่ตามความคิดไปมันคิดไปเอามารู้สึกตัวคิดทั้งวันเอามารู้สึกตัวทั้งวันนั่นทำให้มันได้แบบนี้เนี่ยให้อยู่กับความรู้สึกตัวแบบนี้เนี่ยสะสมเป็นการสะสมกำลังสติต่อไปมันก็จะเป็นสมาธิความตั้งใจมั่นแล้วมันจะทันความคิดต่อไปจะเห็นมันคิดมันจะแยกกายแยกจิตออกจากกันจะเห็นมันคิดที่นี่จะเห็นมันคิดมาเห็นมันคิดมันหงุดหงิดมันไม่พอใจจะเห็นเนี่ยมันจะแยกออกจากกันเป็นกายกับจิตจะเป็นคนละอันด้วยว่าทีนี้เราซึ่งจะมาเป็นคนดูมันคิดดูมันหงุดหงิดดูมันโกรธแต่เราไม่ไปคิดไปหงุดหงิดไปโกรธกับมันนะแค่คนดูมันดูหนังดูละครแบบนี้เนี่ยตัวตนมันจะลดลงไปเรื่อยเพราะว่าแค่ดูเฉยเนี่ยยายก็ให้รู้สึกตัวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเป็นย้อยยายมีความสงบนะไม่นานจะทำตามที่บอกเลยกันแล้วก็ไม่เข้าใจเราจะโทรมาถามได้เลยนะโทรได้เลยนี่จะทำไงต่ออะไรเนี่ยนะขอน้องกราบอย่างสูงเลยนะคะนี่เราทำตามที่บอกเนี่ยผมตั้งใจจริงนี่พ้นทุกข์แน่นอนให้พ้นทุกข์ในปัจจุบันในชาตินี้แล้วเกิดนี่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์การเกิดมาลูกพิจารณาอยู่ตลอดหลวงพ่อเจ้าขาเด็กข้างบ้านร้องไห้พอได้ร้องไห้ได้ยินร้องไห้ถ้าเราเกิดอีกร้องแบบนี้มันสอนตัวเองมาเลยเจ้าค่ะถ้าเกิดนี้ร้องอีกนะอย่างนี้ละเอาเหรอมันถามตัวเองเอาเหรอมันชอบถามตัวเองอะเจ้าค่ะโทษของการเกิดแล้วมันจะให้เขาออกจากทุกข์แล้วเจ้าค่ะเอาให้มันพ้นทุกข์ในปัจจุบันในชาตินี้นะเจ้าค่ะเนี่ยแหละทำตามที่บอกเนี่ยรับรองเจ้าค่ะสติปัฏฐาน4 7 วัน 7 เดือน 7 ปียังต่ำท่านก็บอกแล้วเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์นะเนี่ย7 วัน 7ภายใน7 วัน 7 เดือน 7 ปีเนี่ยสติปัฏฐาน4
รู้หยุดกายแล้วก็เข้าไปเห็นจิตเห็นมันคิดแต่เป็นดูมันคิดยังไงเนี่ยนั่นอยู่แบบนี้ง่ายๆเนี่ยทางง่ายนิดเดียวมันไม่ใช่ของยากถ้าทำไม่ถูกวิธีทำจนตายก็ไม่เป็นไรให้นะก็จะเป็นบริกรรมเอาสงบอย่างเดียวมันต้องมีแบบนี้มีสงบอยู่แล้วมารู้สึกตัวเดี๋ยวมันก็จะสะสมมันจะแยกกายแยกจิตเองทีนี้เขาจะออกมาเป็นคนดูออกมาเป็นคนดูมันคิดดูมันหงุดหงิดดูมันโกรธแต่เราไม่ไปคิดไม่ไปหงุดหงิดไม่ไปโกรธกับมันนะทีนี้เป็นคนดูอย่างเดียวมันจะแยกอาการออกจากจิตไปเรื่อยจะไม่หลงอาการพวกนี้เขาเรียกอาการของจิตที่ทำให้เราดีใจทำให้เราเสียใจทำให้เราไม่พอใจนี่คืออาการของจิตมันออกมาจากจิตนี่แหละแต่เราไม่เห็นตอนมันออกมาเพราะว่าสติเรายังไม่ทันถ้าสติทันมันคิดแยกออกมารู้ทันดับพับอย่างนี้จะเป็นอัตโนมัติเลยฝึกไปอย่างนี้ต่อไปมันจะเป็นอัตโนมัติเป็นมหาสติเองอาศัยการฝึกอย่างนี้แหละไปรู้สึกตัวไปก่อนแบบนี้เข้าใจไหม เข้าใจเจ้าค่ะ นี่ทีนี้เนี่ยพอคนที่ว่าอยู่ทีโอทีเขาบอกว่าเห็นพ่อจะมาเทศวัดอโศกมันก็เลยมา เปล่าเจ้าค่ะเสิร์ชหาเจ้าค่ะเสิร์ชหาเองเจ้าค่ะบอกมาสวยแล้วไปเจอว่าองค์หลวงพ่อจะมาเทศแล้วก็จดในปฏิทินไว้เลยว่าวันที่26 เวลา 9:15แล้วก็บอกผู้ชายว่าจริงๆอยากจะมาเมื่อวานอยากจะโทรมีเบอร์หลวงพ่อแต่ว่าครั้งหนึ่งเคยโทรไปเมื่อตอน3 โมงกว่าวันที่เท่าไหร่ไม่ทราบจะไปรับหลานแล้วนี่โทรหาบังเอิญลูกกับน้องกราบขอพระคุณเหลือเกินที่หลวงพ่อไม่ได้รับเจ้าค่ะถ้าได้รับก็คุยไม่รู้เรื่องเพราะว่าจะต้องไปรับหลานเจ้าค่ะลูกถ้าเมื่อวานมีองค์หลวงพ่อโอ้ไม่งั้นก็คุยไม่ได้เพราะจะไปรับหลานเขาดีเจ้าค่ะแล้วเมื่อวานก็อยากมาแต่ว่าลูกบอกแม่ท่านอยู่ในอย่างนี้อย่าโทรหาท่านเลยเดี๋ยวท่านไม่ว่านั้นก็คราวนี้ก็มาอธิษฐานที่ในตอนที่ไปแปะที่ต่างประเทศด้วยหลังจากนั้นขอให้ลูกได้ตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เกิดจิตของลูกตั้งมั่นเนี่ยลูกก็สมหวังเจ้าค่ะในการจริงๆเจ้าค่ะ นี่ตั้งใจมั่นมุ่งมาจริงๆทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยฟังจากแค่ยูทูบนะแล้วทำไมถึงเชื่อมั่นขนาดนั้นฟังในยูทูบแค่นี้ทำไมถึงเชื่อนะ ที่เชื่อเพราะลงมือปฏิบัติ อ๋อแล้วได้ผล แล้วโอ้เป็นอย่างนี้เหรอมีสติรู้อย่างเป็นอย่างนี้เหรอ